ลายหินอ่อนนี่สิมันช่างยั่วอยู่มันชวนกินซะเหลือเกินเนื้อ A5 เนื้อชิ้นนี้ เนื้อชิ้นนี้ นะครับจะมี3เมนูด้วยกันนะครับจะเห็นว่ามีเนื้อเยอะแยะเลยถ้าเป็นตัวนี้เป็นเนื้อวากิวอย่างดีเราจะมาราดซอสกะเพรานะครับแบบไทยอันนี้เป็นส่วนของเขาเรียกว่าใบบัวนะครับจะราดซอสโชยุญี่ปุ่นกินกับไข่ดองส่วนนี้ริบอายนะครับก็เป็นสเต็กธรรมดาเลยเราจะตบท้ายด้วยชีสโรยหน้าอีกทีนึงอันนี้หมักไว้นานเท่าไหร่ครับประมาณครึ่งชั่วโมงพอนะครับแล้วแช่ไว้ที่เย็นซับจะไม่ปรุงมากเพื่อซึมซับรสชาติเนื้อแท้ๆแต่ที่สำคัญเนื้อนี้ยังไม่มีใครล้างมือเราจะไม่ทอดก่อนเราจะไปอบก่อนว้าวอบเพื่อให้น้ำไข่มันสุกเรียบร้อยแล้วก็เซียออกมาเขาเรียกว่าเทคนิคว่า reverse sear เซียเกือบแล้วไอ้สารทางนี้แตกแน่นอนทางนี้แตกแน่นอนจากเสียกลายเป็นเกือบซวยแล้วมึงอันนี้อุณหภูมิที่ตั้งไว้เท่าไหร่ครับคุณเชฟเต็มที่แล้วครับ15 นาทีที่180พอไม่ให้มันสุกมากจนเกินไปใช่ไหมครับต้องครับเนื่องจากในชนิดมีไขมันเยอะแน่นอนรสชาติเป็นหนึ่งอย่างนี้นะตั้งไว้ที่15 นาทีก็แค่180พอก็เดี๋ยวเราจะมาเสียที่เราจะใช้เวลานิดเดียวจะบางอะไรครับผักดองตัดเลี่ยนหน่อย